ตอนพ่อยังอยู่ผมแทบไม่เคยโทรหาเขาเลย จนวันหนึ่งผมไม่มีเบอร์นั้นให้โทรอีกแล้ว บางครั้งของธรรมดาที่เราไม่เห็นค่าคือสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิตเรา แต่เราเห็นมันช้าไป ตอนเด็กผมอายที่พ่อเอาข้าวกล่องเก่าๆมาให้กินหน้าห้องเรียนแต่วันหนึ่งผมเปิดมันดู แล้วรู้ว่าผมเป็นลูกชายที่แย่ที่สุดคนหนึ่ง ก้องเป็นเด็กชายมัธยมต้นครอบครัวยากจนพ่อของเขาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและไม่มีเงินให้ลูกซื้อข้าวกลางวันทุกวันพ่อจะหุงข้าวใส่กล่องเก่าๆแล้วเอาไปส่งให้ลูกถึงโรงเรียนแต่ก้องรู้สึกอายเขามักจะแกล้งบอกเพื่อนว่าแม่ทำข้าวมาให้หรือซื้อมาจากบ้านและไม่เคยกินต่อหน้าพ่อเลยบางวันก้องถึงขั้นแอบทิ้งข้าวนั้นลงถังเพื่อไม่ให้เพื่อนล้อพ่อไม่เคยว่าอะไรแค่ยิ้มแล้วกลับไปเงียบๆวันหนึ่งหลังสอบก้องกลับบ้านเร็วเขาเห็นพ่อกำลังเตรียมอาหารให้เขามีกับข้าวถุงเล็กๆไม่กี่อย่างพ่อกำลังยืนซ้อมยิ้มหน้ากระจกพร้อมกล่องข้าวในมือก้องยืนมองเงียบๆพ่อหันมาเห็นแล้วรีบวางของยิ้มแบบฝืนๆแล้วพูดว่าพรุ่งนี้พ่อจะเอาข้าวไปให้นะลูก พ่อทำของโปรดเลยซุปไก่บ้าน คืนนั้นก้องร้องไห้ทั้งคืนแต่ก้องไม่มีโอกาสขอโทษคืนนั้นเป็นคืนสุดท้ายพ่อจากไปด้วยโรคหัวใจเฉียบพลันบนโต๊ะในครัวยังคงวางกล่องข้าวอยู่มีโน้ตเขียนด้วยลายมือสั่นขอโทษที่ของมันไม่รู้ แต่พ่อทำด้วยใจทั้งหมดที่มีนะลูก ๆหลายปีผ่านไปก้องโตเป็นผู้ใหญ่เขากลายเป็นคนที่คนอื่นชื่นชมแต่ใจกลับว่างเปล่าทุกครั้งที่เห็นข้าวกล่องในร้านสะดวกซื้อเขาจะยืนนิ่งแล้วหลับตาเพราะความรักของพ่อบางทีมันไม่ต้องพูดแต่มันอยู่ในกล่องข้าวธรรมดาใบนั้นตลอดไปอย่าอายความรักของคนที่ให้เรา เพราะวันหนึ่งเมื่อไม่มีมันอีกแล้วคุณจะรู้ว่าของที่เคยอายที่สุดอาจเป็นของที่คุณภูมิใจที่สุดในชีวิต คุณเคยอายคนที่รักคุณบ้างไหม คุณเคยอายใครบางคนที่รักคุณไหม ถ้าคำตอบคือเคย ฝากติดตามไว้เพราะเรื่องต่อไปอาจเป็นเรื่องของคุณ